ออกจากฮาเวเดียแล้วจะข้ามไปที่บาหลีอิตาลีนะคะเฮ้ยมีเฟอร์รารี่ด้วย Whose car is this? Mine. It's yours? อันนี้เป็นแบบ2 เตียงนะคะมีปลั๊ก2 เตียงอุ้ยเอ้าติดเฉยมีอิสรภาพให้เลือกสรรนะคะเฟอร์รี่นี้ไม่เหมือนเฟอร์รี่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะดีใจมากค่ะกำลังจะออกจากอัลเบเนียแล้ว เป็นประเทศที่หนูว่ามีความเหวี่ยงของความรู้สึกเยอะมากเลยเหมือนกันนะเมื่อกี้ค่าแท็กซี่นั่งมา6 นาทีค่ะนั่งมา6 นาทีเขาเก็บ20 ยูโรก็ประมาณเกือบ800 บาทค่ะโหดเนาะโอ้มันต้องเท่านี้แหละแล้วโอเคจ่ายก็จ่ายขี้เกียจทะเลาะบางทีก็หมดแรงทะเลาะนี่ยังไม่รวมอื่นๆอีกมากมายที่นี่มันเหมือนเป็นแบบโหดแล้วนะหมายถึงคือคนบอกว่าอัลเบเนียน่ารักอะไรอย่างเงี้ยในเมืองดูเรสนี่อาจจะไม่ใช่แล้วนะคะเพราะว่ามันกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวประมาณหนึ่งอะเพราะฉะนั้นอะคนที่เราเจอส่วนใหญ่บางทีเขาก็จะแบบไม่ค่อยแล้วอะไรอะไม่ค่อยเห็นเราเป็นมนุษย์แล้วเขาจะเริ่มเห็นเราเป็นแบงค์ดอลลาร์แล้วแต่มันไม่ได้หมายความว่ามันมีแต่คนไม่น่ารักนะคนน่ารักก็เยอะมากแต่คนไม่น่ารักก็เยอะประมาณนึงเหมือนกันค่ะเอาไว้ว่าออกจากฮาเวเดียแล้วจะข้ามไปที่บาหลีอิตาลีแล้วค่ะเดี๋ยวข้ามด้วยเรือเฟอร์รี่อย่างที่เราเห็นที่ท่าเรือเฟอร์รี่ค่ะทุกคน9 ชั่วโมงเฟอร์รี่อีกแล้วซื้อตั๋วแล้วด้วยเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะคะ TNV ค่ะ From which way? That way? That way. Okay, thank you so much. ได้ตั๋วมาแล้วค่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันเลยนะคะตั๋วเรือที่จะขึ้นวันนี้นะคะ ชื่อว่า AF Francesca ค่ะสถานบินนะอันนี้เหนื่อยกับเบาขานมากเลยค่ะเหนื่อยกับการเดินทางเหมือนตั้งแต่ดาเจสถานมาก็รู้สึกว่าเหนื่อยจังเหมือนอย่างเราเหมือนเราไม่ได้เจอพลังงานดีๆเท่าไหร่เลยเนาะตอนอยู่ที่ดาเจสถานไกด์ก็แบบชอบเรียกมินว่าแบบมองเชอรี่อะไรอย่างเงี้ยแบบที่รัก You sweet, désolé. Mon chéri. Please don't show this to your boyfriend, okay? ซึ่งเราก็อึดอัดอะแต่มันก็ต้องพยายามบาลานซ์ทุกอย่างไว้เนาะเพื่อไม่ให้มันพังอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ยังต้องพึ่งเขาไงใช่ไหมมันอยู่บนภูเขาอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบบาลานซ์ทุกอย่างไว้แต่เราก็อึดอัดมากเลยนะมันก็อึดอัดก็โอเคก็ไม่เป็นไรผ่านมาพอมาเจอคนขับรถบรรทุกที่เราคิดว่าเราแบบไว้ใจอีกอะไรเงี้ยบอกว่าสัญชาตญาณเราโอเคอะไรเงี้ยจะมีงงมั่งแต่คนส่วนใหญ่ก็น่ารักนะอะไรเงี้ยพอมาเจออย่างงี้ก็เหมือนแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย What is the most important thing in your life? In my life, my family, of course, Why? because I love them very much. แล้วมันก็มีความแบบงงอยู่ข้างในลึกเหมือนกันเนาะแล้วเสร็จปุ๊บมาต่อที่เขาเซิร์ฟฟิ้งเนาะซึ่งจริงๆมันเป็นที่เราอะเหมือนมาเจอคนท้องถิ่นอะไรเงี้ยถ้าออกมาแบบเป็นเพื่อนอะมันไม่ใช่เดทติ้งแอปเนี่ยทุกคนเนี่ยแล้วคนที่เราเจออะเขารีวิวดีมากดีมากๆแบบหน้าที่การงานทุกอย่างคือโปรไฟล์คือแบบดีมากๆแล้วพอมาเจอก็คือพูดแต่เรื่องแบบ
ไปเดทผู้หญิงยังไง จะไปมีอะไรกับผู้หญิงยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อนข้างแบบอึดอัดอีก แล้วเราก็บอกเขาตรงๆนะว่าเราอึดอัดเราไม่ค่อยโอเคเขาก็บอกโอเคเข้าใจเขาบอกว่าที่บอลขานเขาใช้เขาเซิร์ฟที่เป็นแบบเดทติ้งแอปอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคแล้วแต่ละกันเอาแล้วมันเหมือนเลยกลายเป็นว่ามันอะไรกันนะมันทำให้ตอนเนี้ยมีความแบบระแวงนิดนึงเหมือนกันเวลาเราจะเจอมนุษย์ด้วยกันที่เป็นมนุษย์ผู้ชายอะไรเงี้ยเราค่อนข้างระแวงเหมือนกันนะแล้วพอมาเจอไกด์อีกคนหนึ่งที่อัลเบเนียก็คือแบบไปโกรธใครมาคุณนะทำไมโมโหจังอะแบบมินไม่ถ่ายมานะเพราะว่าแบบเราก็ไม่จำเป็นนะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าโมโหจังอะโมโหมาจากไหนอะมินได้เพิ่งเรียนรู้คำจริงเรียนรู้จริงๆเลยว่าเราไม่ต้องเถียงกับบางคนบางประเภทอะเวลาเขาก็พูดอะไรเราก็เขาพูดอะไรก็ PM 2.5 ไม่มีอยู่จริงโควิดไม่มีอยู่จริงค่ะรถชนด่าคนในรถค่ะเหมือนการเดินทางที่เราเคยชอบการเดินทางแบบเนี้ยที่เราเคยชอบมันอาจจะไม่เหมาะกับเราแล้วก็ได้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะพอเราก็โตขึ้นเราก็เลือกเพื่อนเราก็น้อยลงใช่ไหมเวลาเราโตขึ้นเพื่อนเราก็น้อยลงเพราะว่าเราเลือกคบคนที่แบบมันจูนกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนกับทุกคนเหมือนสมัยเรา23เดินทางอะไรเงี้ยตอนนี้ก็คือโอเคพลังงานเราน้อยลงมั้งมันเลยแบบค่อนข้างเดรนเหมือนกันเดี๋ยวไปกินมาม่าแล้วกันแล้วก็เตรียมกลับบ้านถ้าอะไรที่มันแบบไม่ใช่แล้วเราก็บางทีเราก็ไม่ต้องฝืนก็ได้เนาะประเทศทุกประเทศมันยังอยู่เหมือนเดิม แต่เราเนี่ยดิเราต้องเลือกสิ่งที่เราเหมาะกับเราที่สุดในตอนนี้เนาะไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครแล้วพิสูจน์กับตัวเองนี่แหละว่าเราจะเลือกสิ่งที่เหมาะที่สุดแล้วก็ตรงกับใจเราที่สุดในตอนนี้นั่นแหละแพร่มไปเรื่อยเลยขึ้นเรือดีกว่าบายบายอัลเบเนียละขึ้นเรือแล้วเราไปขึ้นเรือแล้วนะคะก็มีทั้งรถบรรทุกมอเตอร์ไซค์อะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ Hi this one Yes, well. okay ว้าวเฮ้ยมีเฟอร์รารี่ด้วยหรือลัมโบกินี่ไม่รู้ลัมโบกินี่ Whose car is this so Huh? cute Whose car is this It's mine. It's yours มีเฟอร์รารี่อ่ะทุกคนดูสิโอ้ยอยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าของเฟอร์รารี่นี่เขาอยู่ตรงไหนคะห้อง147 149นะคะ Su atención, por favor. way? Informamos a los señores This? pasajeros de Thank you buen provecho. Buon appetito. อ๋อนี่ไง Ju lutem i vire. Lajmërojmë zotërin pasagerës të restoranti është i hapur. Mund të shijoni një menu të pasur me specialitete të kuzhinës italiane dhe ภาษามีทั้งอิตาเลียน อัลเบเนียน Ju bëftë mirë. ฝรั่งเศส แล้วก็ Attention, please. Spain. Passengers Now are go informed Greek. that the restaurant is open. You นี่ can ไม่ถึง enjoy the menu เคบินไป offering แล้ว a นะ wide range of delicious เดี๋ยวเราเข้าไป Italian กัน and international dishes.
มินค่ะวางกระเป๋ากันไม่รู้ว่าจะมีคนมานอนหรือเปล่าแบบเป็นรูมเมทหรือเปล่าไม่รู้เลยค่ะเรามาสำรวจห้องกันสักนิดไปจะมีผ้าปูผ้าห่มมาให้ผ้าเช็ดตัวให้นะคะ มีเสียงดังแปลกๆจากอันนี้น่าจะเป็นช่องระบายอากาศแล้วก็อันนี้เป็นแบบ2 เตียงนะคะแล้วก็มีชั้นวางของมีปลั๊กให้มีปลั๊กเปิดเตียงอุ้ยเอาปิดเฉยเอาถ้าอันเนี้ยอ๋อโอเคนี่เป็นบันไดสำหรับขึ้นชั้น2แล้วก็อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะที่ไม่มีราวแขวนอะไรทั้งนั้นห้องน้ำที่มีห้องอาบน้ำให้ด้วยสบู่แชมพูนิดหน่อยค่ะจริงๆแล้วระหว่างอัลเบเนียกับอิตาลีเนี่ยมันก็มีเฟอร์รี่หลายสายนะไปหลายเมืองโดยตอนที่มิ้นจองเรือมิ้นจองกับ GNV ป่ะถ้าผิดก็ขึ้นแก้เลยนะเขาบอกว่ามันดีที่สุดในบรรดาเฟอร์รี่ทั้งหมดแล้วนะโดยเวลาเราเลือกเข้าไปมันก็จะมีห้องให้เราเลือกหลายแบบไม่เหมือนกับเฟอร์รี่ทะเลดำนะถ้าใครอยากรู้เป็นยังไงก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นเฟอร์รี่ทะเลดำเราเลือกอะไรไม่ได้มันก็เป็นห้องแล้วก็รวมอยู่ในนั้นนะแต่อันนี้เราจะเลือกได้เลยว่าห้องเราอยากจะเป็นห้องแบบเห็นวิวข้างนอกไม่เห็นวิวข้างนอกมีที่อาบน้ำไม่มีที่อาบน้ำเป็นแบบ2 เตียงเป็นแบบ4 เตียงเป็นผู้หญิงหมดผู้ชายหมดอะไรอย่างเงี้ยคือเลือกได้หมดเลยราคาก็จะต่างกันไปเลยเริ่มต้นที่46 ยูโรอันนั้นก็คือสำหรับคนที่แบบนั่งเก้าอี้อะแต่ถ้าต้องการเตียงต้องการห้องอะต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ64อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปจนถึง100 กว่าก็แล้วแต่อย่างห้องนี้ก็ประมาณ90เพราะว่าแบบ2 เตียงแต่ก็ไม่มีหน้าต่างออกไปข้างนอกแต่มีห้องน้ำอาบน้ำเพราะว่าเราเป็นคนเชื่อมั่นในการอาบน้ำเดี๋ยวนั่งเรือทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้คือเขาบอกว่ามันชอบเลทนะแต่ถึงตรงเวลาก็จะถึงประมาณ8:30อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราพักแป๊บนึงแล้วออกไปสำรวจเรือกันเมื่อกี้แอบเห็นมีพวกแบบห้องอาหารบาร์เบอร์ประกาศเป็น 5-6 ภาษามากมายได้เดี๋ยวขออาบน้ำแป๊บคือผังเรือนะคะก็จะเป็นห้องนอนนะแล้วถัดมานะคะก็จะเป็นบาร์นี่ก็เป็นบาร์หมดเลยนะบาร์ใหญ่มากแถวนี้เป็นร้านอาหารหมดเลยแล้วก็นี่ก็เป็นห้องนอนค่ะน้องหมาน่ารักมากเลยแล้วจะมีห้องที่มีหมาค่ะโอ้น่ารักจังดูสิหมาขึ้นเรือมาสำรวจชั้นบนกันนะคะนี่อยู่ชั้น7นะชั้น8ชั้น9ก็จะเป็นห้องอีกแบบนึงค่ะมันเหมือนว่าชั้น8ก็จะเป็นชั้นที่สัตว์มันอยู่ได้แล้วก็จะเป็นชั้นที่มีทั้งเคบินแล้วก็มีที่แบบสำหรับนั่งนอนเฉยๆด้วยนะคะแล้วก็ชั้น9ก็จะเป็นชั้นนั่งนอนแล้วก็มีเคบินที่แบบมีหน้าต่างมองไปข้างนอกนี่มันยังหลงอยู่นะเนี่ยมีห้องอาหารเต็มไปหมดเลยเนี่ยบาร์ชั้น9ก็มีนี่เฟอร์รี่นี้ไม่เหมือนเฟอร์รี่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะดูแบบมีอิสรภาพให้เลือกสรรเยอะมากนี่ผมพยายามหาทางเข้าอะไรบางอย่างไม่หาไม่เจอค่ะทุกคนมิ้นหลงอีกแล้วเป็นดิวตี้ฟรีนะคะก็จะขายบุหรี่หมดเลยแถวเนี้ยเป็นบุหรี่หมดเลยค่ะส่วนนี้เป็นห้องอาหารดูรามาเฮานะคะเป็นห้องอาหารจริงจังอ่ะนี่จะเป็นส่วนที่เป็นบาร์นะคะประมาณนี้เลยนะอันนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะนะคะมันก็สะอาดดีนะคะเพราะว่าถ้าเราเลือกเคบินแบบที่ไม่มีห้องน้ำคนไทยเราก็ต้องใช้ห้องน้ำสาธารณะแบบนี้แหละเจอห้องอาหาร
นอกจากร้านอาหารแล้วนะคะมันก็จะมีเป็นแบบเซลฟ์เซิร์ฟวิ่งอ่ะก็คือเหมือนเรามาเลือกหยิบเอาว่าเราอยากจะกินอะไรแล้วก็เอาใส่ถาดแล้วก็จ่ายเงินค่ะและเพราะฉะนั้นที่นี่มันก็จะมีทั้งแบบร้านอาหารจริงจังร้านอาหารที่เป็นแบบมาตักอาหารด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มีบาร์อยู่ข้างบนค่ะที่เห็นนะมีสามแบบด้วยกันค่ะก็แล้วแต่เราเลือกว่าชีวิตเราจะเอาแบบไหน ซึ่งมินกินมาแล้วมินก็ไม่เอาแล้วอิ่มเดี๋ยวไปนอนดีกว่าง่วงแล้ว5 ทุ่มแล้วเนี่ยไปลองดูว่าเรือจะออกตอนไหนด้วยสวัสดียามเช้าค่ะก็คือหลับไปตายแล้วเรือแบบเนี่ยเรือค่อนข้างขับเคลื่อนแรง แต่ว่าก็หลับเลยมันอยู่ในเปลอะไรอย่างเงี้ยแบบก็หลับไปคงน้องมารอเตรียมลงจากเรือกันหมดแล้วนะมาก็เตรียมลงเรือแล้วค่ะขี่จักรยานออกมาแล้วยินดีต้อนรับสู่อิตาลีทุกคนผ่านมา10,000 กว่ากิโลแล้วค่ะ จะไปหากาแฟดื่มก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเช็คอินอะไรเข้าที่พักไม่ได้นะคะเพิ่ง9 โมงเองหากาแฟกินกันเดินไปอีกนิดนึงก็ถึงแล้วนี่ค่ะร้านกาแฟอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะมีเบรดแอนด์เบรคฟาสต์ด้วยร้านในอิตาลีไม่มีเลยนะคะเหมือนจะมีแต่ว่ามันพังไปหมดแล้วก็เลยเดี๋ยวอิมพรไวส์เอาว่าชีวิตจะเป็นยังไงหลังจากนี้นะอาจจะเช่ารถขับไปบนภูเขาไปเมืองรางไปทำชีสไปดูบ้าน1 ยูโรไม่รู้ว่าจะได้ทำอะไรพวกนี้หรือเปล่าอันนี้คือตั้งใจไว้แต่ว่าถ้าไม่ได้ทำก็คือไม่ได้ทำเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวกินก่อนหิวไม่ไหวแล้วอะเราไปเข้าที่พักกันค่ะซึ่งที่พักก็ยังไม่คอนเฟิร์มอันนี้มานั่งอยู่หน้าโบสถ์พร้อมกับเลยอะเพื่อนใหม่ของมินเองค่ะ เมื่อกี้ร้านกาแฟที่นั่งอยู่นะคะเราก็เจอกับเพื่อนใหม่นะเขามากับน้องหมาเขาอะชื่อว่าอนาสตาเซียค่ะแล้วก็เพื่อนเขาอีกคนหนึ่งก็เขาจะเดินทางไปฟลอเรนซ์กันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเป็นคาเฟ่ที่แบบทุกนักเดินทางเขามานั่งรวมกันนะก็เลยมารวมกับเขาด้วยแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเขาเข้าไปในโบสถ์มินก็เลยบอกว่าเข้าไปกันก่อนเลยเดี๋ยวมินเฝ้าหมาให้เดี๋ยวมินค่อยเข้าดูสิไม่เป็นไรดีจังได้คุยกับคนแบบมีบทสนทนาคือว่าการมีบทสนทนาสำคัญกับมินมากนะช่วงแบบที่ผ่านมาประมาณ3-4 สัปดาห์อะไรเงี้ยค่ะเหมือนไม่ได้คุยกับใครแบบจริงๆจังๆที่แบบมีสติหน่อยจิ๋วเจอแต่แบบคนประหลาดอะวันนี้น่ารักมาดัสเซียน่ารักมากเรื่องหมาเขาด้วยเครื่องชาร์จพลังดูชาร์จเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูในโบสถ์กันช
ช่ไหมเลียใช่ไหม เอาเลยอะทำไมเลยสเกตขิงอ๋อทำไมอ่ะมันคือฉันเจ้าหลังโบสถ์หลังนี้นะก็เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่นะสร้างอยู่บนโบสถ์ที่เก่าแก่กว่าที่ถูกรื้อไปในสมัยแบบคอนสแตนติโนเปิลอะไรเงี้ยครับอายุประมาณ1,000 ปีมินชอบมากเลยเพราะว่ามันง่ายแต่สง่างามมากคือไม่ต้องแบบตกแต่งเยอะไม่ต้องทองแกะสลักอะไรก็แล้วแต่ว่าสวยจัดเลยอะด้านบนเป็นไม้สีดำสวยมากภาพผนังเฟรสโกนะนี่ด้วยลงมาข้างล่างนะคะสไตล์ก็เปลี่ยนทันทีนะคะดูสิแยกกับเขาแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะว่าเขาต้องรีบวิ่งไปขึ้นรถไฟค่ะเขาจะไปที่ฟลอเรนซ์นะส่วนเราเดี๋ยวก็เดินไปหาที่พักค่ะ Elle avait pris la flèche à papa ถึงห้องแล้วนะคะ เข้ามาทางนั้นค่ะ เข้ามาข้างในก็จะมีสวนตรงกลางนี้นะ มีแค่3 ห้องเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกัน น่ารักมาก เป็นอพาร์ตเมนต์น่ารักเนาะนี่ค่ะ เป็นห้องนี้ค่ะ มีชั้นสีหลุดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะโซฟาเล็กๆก็เป็นห้องน้ำค่ะเดี๋ยวจะอาบน้ำเปลี่ยนชุด แล้วก็ออกไปหาอะไรกิน แล้วก็ไปเดินเล่นในเมืองกัน มาถึงแล้วอิตาลีดีใจได้เจอนาตาเซียด้วย หลังจากนี้ก็คือการผจญภัยแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างไม่มีแผนเลยค่ะ เที่ยวอิตาลีไม่มีแผน มันกรอบมากค่ะอาบน้ำแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อขี้เกียจ นี่กับข้าวนั่นแน่ ซีฟู้ดอร่อยมาก สดมาก ดีมากปลาหมึกแบบไม่เหนียวเลย สดหวานหอมน้ำตาไหล สั่งมิกซ์ซีฟู้ดคือเพลินมากทุกคนได้ยินเสียงปะอร่อยมากค่ะหลังจากนี้เราจะไปเดินถนนพาสต้าแบบหนึ่งเป็นถนนที่คุณยายเขามานั่งทำพาสต้ากันแบบสดๆอ่ะทำมืออ่ะเราจะเดินไปกัน ขอกินก่อน อร่อยตอนนี้เราไปอยู่บนถนนสายที่ถือว่าดังที่สุดในบารีแล้วนะคะ ชื่อว่า Arco Basso ค่ะ ซึ่งถนนสายนี้นะคะ คนก็จะเห็นนะคุณป้าเนี่ยเขาออกมาตั้งแผงขายพาสต้ากันนะ โดยทำกับมือเลยค่ะแบบปึ๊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 บอย่างนี้เลย เวลาเราเซิร์ชดูนะคะว่าที่บารีต้องทำอะไร ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะบอกว่าต้องมาที่ถนนเส้นนี้ค่ะนะตอนนี้ก็คือนักท่องเที่ยวทั้งหมดมารวมอยู่ที่นี่แล้ว เราไปเดินดูพาสต้าทำมือค่ะ
1กิโล2ถุง5 ยูโรก็มีทั้งหลายแบบแบบหูพับ แบบหูพับหูกลางหลากสี วันนี้เราจะขับรถไปสำรวจโกสทาวน์เมืองร้างที่สวยที่สุดในประเทศอิตาลีค่ะ พื้นที่ตรงนี้มันก็มีความเสี่ยงที่มันจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อเนาะถ้าเราไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็มีสิทธิ์มองเลยนะคะนึกภาพเราเป็นชาวเมืองเราออกมาจากบ้านแล้วก็เห็นวิวนี้ทุกวันโอ้สวยจริงๆปัจจุบันนะบอกว่ามีเมืองร้างอยู่ 6,000 กว่าแห่งแล้วก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ